สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรถไฟฟ้าสายสีม่วงจากคลองบางไผ่ไปเตาปูนครับผมอันนี้ก็รอรถไฟฟ้าเข้าสถานีเมื่อกี้ตอนผมมาเขาส่งผมลงชานชาลานั้นครับแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าชานชาลานี้ก็แล้วแต่อารมณ์เขาส่วนมากไปเตาปูนเขาจะให้ใช้ชานชาลา1เป็นหลักครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวรอรถไฟเข้าสถานีฟ้าฝนเริ่มมาแล้วผมตอนนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับรถไฟฟ้าเข้ามาแล้วครับด้านหน้าเรานี่คือศูนย์ซ่อมและศูนย์เก็บรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับผมรายละเอียดเวลาเราลดผมก็จะใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมครับจะเห็นเลยว่าสายสีม่วงจะใช้จอแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในปี 2565 นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างผมเคยมาอัปเดตไว้ล่าสุดปี 2563 ครับตอนนี้เวลา 15:10 นาทีครับวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมนะมันเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงแล้วก็ศูนย์จอดรถไฟฟ้าครับผมสถานีต่อไปสถานีตลาดบางใหญ่ Next station ตลาดบางใหญ่จอก็จะเป็นแบบเรียบง่ายตารางแผนที่ครับผมจะไม่มีเวลาวันที่บอกเหมือนรถไฟฟ้า BTS ครับสถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะตลาดบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and platform Thank youสถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะตลาดบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and platform Thank you ที่เนี่ยที่คนขึ้นเยอะที่สุด
เกียร์บางใหญ่ครับผมอันนี้เซ็นทรัลเวสเกตครับโอ้รถติดเต็มเลยครับผมเพราะว่าวันนี้ไม่เป็นวันอาทิตย์วันหยุดครับคนเลยมาเที่ยวห้างเยอะครับหรืออาจจะเป็นว่าห้างมันมีการจัดการแสดงด้วยฮะเห็นได้ว่าวันนี้รถเยอะมากอันนั้นทำไมเป็นวันมันย้อนสอนผมว่ามันเป็นทางขึ้นครับ ถ้าจะมาห้างเสาร์อาทิตย์ผมแนะนำว่านั่งรถไฟฟ้ามาดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องลำบากหาที่จอดด้วยครับ อันนี้เขามีการขยายถนนรองรับมอเตอร์เวย์ครับผมเพราะว่ามอเตอร์เวย์มันจะลงตรงกลางเขาก็เลยต้องขยายถนนรองรับไว้ครับสถานีสามแยกบางใหญ่สามแยกบางใหญ่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะสามแยกบางใหญ่ station please mind the gap between train and platform thank you สถานีสามแยกบางใหญ่สามแยกบางใหญ่โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีโมงเองก็เริ่มมีที่นั่งแล้วครับ สามแยกบางใหญ่ station please mind the gap between train and platform thank you สถานีต่อไปสถานีบางพลู next station บางพลู สถานีบางพลูบางพลูโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางพลู station please mind the gap between train and platform thank you สถานีบางพลูบางพลูโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางพลู station please mind the gap between train and platform thank you
บางรักใหญ่ Next station บางรักใหญ่ สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ บางรักใหญ่ station ฝนตกแล้วครับผม Between train and platform. Thank you. ข้างล่างฝนตกแล้วฮะ สถานีบางรักใหญ่ บางรักใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ บางรักใหญ่ station please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ Next station บางรักน้อยท่าอิฐ ส่วนมากเมล็ดฝนมันจะโดนกระจกฝั่งโน้นมากกว่า สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ บางรักน้อยท่าอิฐ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ บางรักน้อยท่าอิฐ station please mind the gap between train and platform. Thank you. กระจกฝั่งนี้ก็โดนบ้างแต่โดนน้อยอะเดี๋ยวลองให้ดูกระจกฝั่งนู้นดูเนี่ยฝั่งนู้นมาโดนฝนมากกว่า สถานีบางรักน้อยท่าอิฐ บางรักน้อยท่าอิฐ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออก ตกจากๆแล้วนะ บางรักน้อยท่าอิฐ station please mind the gap between train and platform. Thank you. เห็นอย่างนี้ก็ตกแรงอยู่แล้ว สถานีต่อไป สถานีสายม้า Next station สายม้า ถ้าถ่ายรถเมย์มาที่นี่ก็คือเรียบร้อยผมเปียกแสดงว่าไกลๆนั้นฝนน่าจะตกแรงแล้วผมเห็นเมล็ดฝนขาวๆเล็กๆไกลๆเลยอันนี้ก็มีเปียกบ้างนะ สถานีสา
Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ตรงนี้ถนนไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่เลยครับผมแม้ว่าตรงนี้ฝนไม่ตก มันตกอยู่ไกลๆนู่นนะ สถานีสายม้าโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะสายม้า Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีต่อไปสถานีสะพานพระนั่งเกล้า Next station พระนั่งเกล้า Bridge เนี่ยเขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับเป็นขาวๆไกลๆนู่นก็คือเม็ดฝนครับแต่ที่นี่ไม่ตกแล้วครับนู่นนะขาวๆไกลๆนู่นก็คือฝนตกครับแต่ตรงเนี้ยไม่มีแล้วนะครับถนนแห้งสนิทครับนู่นนะรู้จักตรงแม่น้ำเจ้าพระยาแสดงว่าตรงนู้นน่าจะตกแรงครับอันนี้ก็คือท่าเรือพระนั่งเกล้าข้างล่างนะสถานีสะพานพระนั่งเกล้าสะพานพระนั่งเกล้าโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะพระนั่งเกล้า Bridge Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีสะพานพระนั่งเกล้าสะพานพระนั่งเกล้าโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะพระนั่งเกล้า Bridge Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. สถานีต่อไปสถานีแยกนนทบุรี Next station แยกนนทบุรี Please mind the gap between train and platform. Thank you.
แยกนนทบุรีแยกนนทบุรีโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะแยกนนทบุรี Water Station Please mind the gap between the train and platform Thank youสถานีต่อไปสถานีบางกะปิ Next station บางกะปิ อันนี้เซ็นทรัลรัตนาธิเบศรครับผม สถานีบางกระสอบางกระสอบโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางกระสอบ Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีบางกระสอบบางกระสอบโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางกระสอบ Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีต่อไปสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี Next station City Center สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีศูนย์ราชการนนทบุรีโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะนนทบุรี Civic Center Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีศูนย์ราชการนนทบุรีโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะนนทบุรี Civic Center Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีนี้ก็จะเชื่อมกับสายสีชมพูและสายสีน้ำตาลในอนาคตได้ครับ สถานีต่อไปสถานีกระทรวงสาธารณสุข Next station Ministry of Public Health อันนี้รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับผมน
นะสถานีศูนย์ราชการของสายสีชมพูครับแต่มันจะมีสกายวอล์กเชื่อมครับผมถ้าเกิดว่าแล้วเสร็จสายสีชมพูนี่จำได้ว่าจะเปิดให้บริการปี 66 ครับผม ตามแผนจากที่นี่นะครับสถานีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ Ministry of Public Health Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ Ministry of Public Health Station Please mind the gap between train and platform Thank you สายสีม่วงมันจะมีข้อเสียคือมันจะชอบกระชากครับผม เวลาสังเกตดีเวลาจอดเนี่ยมันจะกระชากมันจะกระตุกเมื่อกี้ก็เกือบล้มต้องจับให้มั่นคงนะถ้านั่งสายเนี่ยคือไม่รู้ว่าเป็นสายไหนแต่สายเนี้ยเป็นสายเดียวนะสายสีน้ำเงินไม่เป็นนะครับแบบนี้คือสีม่วงพอใกล้จอดสนิทปุ๊บจะกระชาก สถานีต่อไปสถานีแยกอีวัน Next station แยกอีวัน ที่สังเกตว่าถ้าไม่จับไม่ดีนี่คือมีสิทธิ์ขมำได้ครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนี่คือไม่เหมาะกับการยืนนะสถานีแยกอีวานนท์แยกอีวานนท์โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะแยกอีวานนท์ Station Please mind the gap between train and platform Thank you เนี่ยมันชอบกระชากตรงนี้แล้วผมไม่ไหว สถานีแยกอีวานนท์แยกอีวานนท์โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะแยกอีวานนท์ Station Please mind the gap between train and platform Thank you ส
สังเกตนะครับว่าจอสายสีม่วงจะไม่มีสถานะแสดงว่าสถานีนั้นเชื่อมต่อกับสายอื่นครับผมสังเกตให้ดีสถานีวงสว่างโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะวงสว่าง Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีวงสว่างโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะวงสว่าง Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีต่อไปสถานีบางซ่อนท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีแดงอ่อนได้ที่สถานีนี้ Next station บางซ่อน Passengers can connect to light red line at this station มีแค่ตรงนี้แหละครับที่มีเสียงปึ้งแต่สายสีน้ำเงินนี่ไม่รู้ว่าจะหาเจอแจ็คพอตหรือเปล่าคันที่ผมถ่ายเมื่อเช้านี้ก็ไม่เจอเลยครับขบวนใหม่แต่ขบวนเก่านี้ไม่น่าจะมีนะสายสีแดงไปพอดีครับผมนู่นนะ สถานีบางซ่อนโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะบางซ่อน Station Please mind the gap between train and platform Thank you สถานีบางซ่อนโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ ฟ้ามืดมาแล้วครับผม Station Please mind the gap ไกลๆนู่น between train and platform Thank you ส
เตาปูโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ เตาปู station please mind the gap between train and platform thank you ตอนผมมาคราวนี้เปลี่ยนมาใช้ฝั่งนี้แล้วครับ สถานีเตาปูโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ เตาปู station please mind the gap มาถึงที่นี่เวลา 15:45 ครับผมมาครั้งนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ชานชาลาฝั่งนี้แล้วครับผม ตอนนี้ผมถ่ายไปคลองบางไผ่ยังใช้ฝั่งนั้นอยู่เลยครับนี่ก็แล้วแต่อารมณ์เขานะว่าเขาจะใช้ฝั่งไหน ในอนาคตตรงนี้จะมีส่วนต่อขยายไปลาดบูรณะครับผม ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างครับผม คาดการณ์ว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี 70 ครับ ก็คือถ้าเปิดให้บริการแล้วเราก็สามารถนั่งไปลงสามยอดโดยไม่ต้องนั่งสีน้ำเงินอ้อมได้เลยครับผม ใช้เวลาเดินทางจากคลองบางไผ่มาที่นี่ 35 นาทีครับ ถ้าใครจะไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินก็ลงไปชั้น 3 ครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ